สวัสดีค่ะวันนี้ช่องฟู้ดฮิลอะไรที่นำเสนอเมนูผัดหมูใส่มะเขือประกอบด้วยเนื้อหมูประมาณ2 ขีดเรานำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้หอมหัวใหญ่2 หัวหั่นเป็นชิ้นตามชอบเตรียมไว้พริกหยวกประมาณ 3-4 ลูกนำมาหั่นเตรียมไว้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบมะเขือนำมาผ่าซีกลูกหนึ่งประมาณ 4-5 ชิ้นแล้วก็นำไปแช่น้ำเพื่อไม่ให้มันดำเห็ดหูหนูนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้นำพริกกระเทียมเหยาะเกลือนิดนึงนำมาโขลกให้ละเอียดเตรียมไว้กระทะตั้งไฟพอร้อนอันนี้เราพอร้อนใส่น้ำมันมะกอกนะคะก็ใส่พริกลงไปคั่วให้มีกลิ่นหอมพริกกระเทียมมีกลิ่นหอมเราก็ใส่หมูที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วเหยาะเกลือ1 ช้อนชาคนให้เข้ากัน
อเนื้อหมูเริ่มสุกเราก็ใส่มะเขือที่เตรียมไว้ลงไปผัดใส่น้ำมันหอย 1-2 ช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่พริกหยวกลงไปใส่เห็ดหูหนูลงไปใส่หอมหัวใหญ่ลงไปใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไปชิมดูแล้วรสชาติปิดฝาทิ้งไว้เมื่อผักและก็หมูสุกแล้วเราก็ตักมารับประทานได้